สวัสดีค่ะเคชมบิวตี้พรีเนอร์ค่ะวันนี้เรามาเปิดคลินิกในการให้คำปรึกษาในเรื่องของปัญหาฝ้าค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันเลยอย่างภาพนี้นะคะท่านนี้นะคะเขาก็ส่งภาพมาปรึกษาลักษณะของปัญหาผิวแบบนี้ลักษณะฝ้าที่เห็นจะเกิดขึ้นเป็นฝ้าที่บริเวณหน้าผากก็คือเป็นฝ้าเคสแบบนี้เกิดฝ้าที่เกิดจากแดดแน่นอนค่ะสังเกตว่าจะเป็นแบบวงฝ้าชัดเจนนิดนึงนะคะท่านนี้คุณการิมะนะคะเป็นฝ้านะคะฝังลึกยาวนานและเป็นฝ้าที่เกิดจากการใช้ยารักษาฝ้ามาเป็นเวลานานนะคะคุณก้อยนะคะคุณก้อยเป็นทั้งฝ้าและเป็นสิวสเตียรอยด์เป็นลักษณะของครูก้อยนะคะสังเกตจะมีทั้งสิวสเตียรอยด์แล้วมีฝ้าบริเวณนี้โหนกแก้มที่เกิดขึ้นสิวสเตียรอยด์เวลาเกิดขึ้นจะเกิดขึ้นเหมือนแฝดค่ะมากันเป็นถี่ๆเท่าๆกันนะคะท่านนี้นะคะเป็นเคสที่แบบหนักที่สุดที่เคยชมเคยเจอมาก็คือถือว่าเป็นฝ้าถาวรนะคะซึ่งถ้าในกรณีที่เราเข้าคลินิกเนี่ยลักษณะฝ้าแบบนี้นะคะเขาจะแนะนำให้เรามีการกรอหน้าลอกหน้าลักษณะของฝ้าที่เกิดขึ้นจะกระจายเต็มพื้นที่และมีความคล้ำสีไม่ใช่สีน้ำตาลจะเป็นแบบน้ำตาลไหม้ดำเลยทีเดียวแต่ตอนนี้เขาดีขึ้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการรักษาเขากันค่ะเซตในเรื่องของการปราบฝ้านะคะที่จะช่วยทำให้ฝ้าไม่ว่าจะเป็นฝ้าแดดฝ้าฮอร์โมนฝ้าฝังลึกฝ้าอะไรก็แล้วแต่ช่วยปราบได้อันดับแรกเราจะต้องทำให้ผิวของเรานะคะมีความสะอาดล้างสารตกค้างและปรับสภาพผิวให้แข็งแรงสบู่จะช่วยทำให้ล้างสารตกค้างใต้ผิวและตัวไบโอติกเซรั่มจะช่วยในเรื่องของการปรับสภาพผิวที่เป็นรูขุมขนที่กว้างและผิวที่บางจากการใช้ครีมทั่วไปในการรักษาฝ้ามาก่อนหน้านี้ทำให้ตะข่ายผิวกลับมาแข็งแรงอีกครั้งด้วยนาโนไบโอติกเซรั่มเสร็จปุ๊บเราก็มาแนะนำนะคะครีมที่แบบมันเป็นพระเอกในเรื่องของการที่ปราบฝ้าได้ลดรอยหมองคล้ำได้ทำให้หน้าของเรากระจ่างใสเรียบเนียนและเป็นครีมที่เป็นอาหารของเซลล์ที่ผิวของเราต้องการสิ่งที่จะช่วยทำให้ฝ้าที่เป็นรอยดำเมลานินหายจริงๆแล้วไม่ใช่เกิดจากตัวนี้ตัวเดียวค่ะเกิดจากการใช้ครีมกันแดดที่ดีและเป็นครีมกันแดดที่ปกป้องและเป็นครีมกันแดดสลายฝ้าใช้กระปุกนี้ค่ะกันแดดที่เป็นในรูปแบบของ GP4G ที่เป็นนาโนเช่นเดียวกันเขาจะไปกระตุ้นการทำงานเขาเรียกว่าไปช่วยสร้างไปทำให้ไอ้เมลานินน่ะที่มันรวมตัวกันน่ะมันค่อยๆสลายไปจากการทำงานของครีมกันแดดนึกออกไหมคะดังนั้นในขณะที่โครงสร้างเม็ดสีผิวใหม่ถูกสร้างด้วยครีมฝาสีเขียวและในขณะเดียวกันนะคะครีมกันแดดปกป้องฝ้าใหม่สลายฝ้าเก่าพอเราใช้คู่กันจึงทำให้ฝ้าบนใบหน้าทุกชนิดปราบหายได้หมดเหมือนกับภาพที่คุณเห็นเมื่อสักครู่นี้และประกอบกับอันเนี้ยที่เป็นตัวเตรียมผิวดีท็อกซ์ผิวตั้งแต่ 7-10 วันแรกบางคนถามว่าใช้แค่นี้พอเหรอแค่นี้พอละใช้ตามคำแนะนำลาชูเล่20 ปีแล้วนะคะถ้าไม่ดีจริงแล้วเรากล้าการันตีถ้าไม่เห็นผลยินดีคืนเงินเราคงอยู่มาเป็นอาณาจักร200 กว่าล้านไม่ได้ลาชูเล่คือคำตอบจริงๆค่ะคุณภาพคู่คุณธรรมแล้วก็ผลิตภัณฑ์นะคะคุณภาพมาตรฐานฝรั่งเศสและผลิตภัณฑ์ของเรานะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับรางวัลการันตีไม่ว่าจะเป็นโนเบลไพรส์แล้วก็มีการรีวิวลูกค้าอย่างชัดเจนมานับ20 ปีแล้วสำหรับไลฟ์นี้เคชมสวัสดีค่ะบ๊ายบาย